น้ำใสเลยเนี่ยใช่ใช่โอ้ยน่าจะเอาเคสกันน้ำมาด้วยแต่จริงๆอันนี้มันก็จุ่มน้ำได้เลยนะน้ำใสอ่ะใสที่ตัว นี่ไงเขาเป็นช่องจราจรด้วยนกเป็ดน้ำหรือเปล่าเนี่ย18%โอ้นี่ก็ปลูกนี่ข้างล่างคุ้นๆนะคุ้นๆนะอะไรนะ
ลมแรงจริงเนาะอ๋อนู่นไงที่เป็นศาลนู่น